สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับที่รับชมทางช่องแกนจินชมอยู่นะพี่น้องอ่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องยำวุ้นเส้นใส่ตีนไก่แล้วก็กุ้งอัดพี่น้องง่ายๆวันนี้ไม่ได้ทำให้ดูก็มีแตงพี่น้องมีมะเขือเก่าๆแก่ๆ เอาสบายดีเด้อพี่น้องทั้งสปป.ลาวและทางยุโรปทางต่างประเทศหลายๆประเทศพี่น้องที่รับชมทางช่องผมอยู่ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามและให้กำลังแรงใจกันยังไงก็ผมจะไม่ทิ้งกันนะพี่น้องเดี๋ยวช่วงนี้ลงทะเลลำบากพี่น้องขึ้นมันแรงช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้ามรสุมหน้าลมก็เลยมาข้างบนนี้มาพี่น้องทีนี้มาทานด้วยกันครับพี่น้องไม่ได้ทานข้าวนู่นนี่อยากทีนี้กินยำวุ้นเส้นก็เลยพอดีซื้อตีนไก่มาผมมาต้มทำมาพี่น้องวันนี้ใช้น้ำยำสำเร็จรูปซื้อแบบเป็นซองมาฝนไม่ตกแดดหรอกทีนี้มีเสียงจ้างตามงานผู้ขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้องถ่ายหน้าทะเลก็เสียงคลื่นแรงก็มาถ่ายในครัวเดี๋ยวพาไปดูทะเลพี่น้องว่าช่วงเช้าๆเป็นยังไงน้ำกำลังขึ้นลมแรงอร่อยพี่น้องแซ่บ
กก็ไม่ค่อยมีน้องช่วงนี้มันค้าไม่ค่อยมาขายเคี้ยวได้ก็เคี้ยวให้น้องเคี้ยวไม่ได้ก็บดเอาอันนี้บดได้ก็บดนะครับไม่ว่ากันไม่ได้ก็ขายอยู่น้อง
อ่ะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปใหม่ๆหรือคลิปต่อๆไปของผมว่าผมจะมีอะไรนำมาเสนอกับพี่น้องท่านผู้ชมบ้างอาจจะมีหาปลาหาเที่ยวหรือกินอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมช่องเล็กๆช่องหนึ่งครับสำหรับวันนี้ช่องจัดกิจชมจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ